อริยสัจจากพระโอษฐ์หน้า338ว่าด้วยเรื่องความทุกข์ใครทำให้เกิดขึ้นถูกแล้วอานนท์ตามที่สารีบุตรเมื่อตอบปัญหาในลักษณะนั้นเช่นนั้นชื่อว่าได้ตอบโดยชอบอานนท์ความทุกข์นั้นเรากล่าวว่าเป็นสิ่งที่อาศัยปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเกิดขึ้นความทุกข์นั้นอาศัยปัจจัยอะไรเล่าความทุกข์นั้นอาศัยปัจจัยคือผัสสะผู้กล่าวอย่างนี้แลชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริงแต่เป็นการกล่าวโดยถูกต้องและสหธรรมิกบางคนที่กล่าวตามก็จะไม่พลอยกลายเป็นผู้ที่ควรถูกติไปด้วยอานนท์ในบรรดาสมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมทั้งสี่พวกนั้นสมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใดย่อมบัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ตนทำเอาด้วยตนเองแม้ความทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้นก็ยังต้องอาศัยปัจจัยคือผัสสะจึงเกิดมีได้สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใดย่อมบัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ผู้อื่นทำให้แม้ความทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้นก็ยังต้องอาศัยผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใดย่อมบัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ตนทำเอาเองด้วยผู้อื่นทำให้ด้วยแม้ความทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้นก็ยังต้องอาศัยผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้ถึงแม้สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใดย่อมบัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทำเอาเองหรือใครทำให้เกิดขึ้นก็เกิดได้ก็ตามแม้ความทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้นก็ยังต้องอาศัยผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้อยู่นั่นเองเอวังงานนี้ท่านก็สอนว่าจริงๆแล้วความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นเพราะผัสสะหรือสัมผัสหรือการกระทบกันของอายตนะภายนอกภายในแล้วมีจิตเข้าไปรู้ความทุกข์ทั้งหลายไม่ว่าใครจะบัญญัติแบบไหนก็ตามแต่ผู้ที่บัญญัติความทุกข์ต่างๆเหล่านั้นก็ยังต้องอาศัยผัสสะอยู่นั่นเองความทุกข์ทั้งหลายจึงเกิดขึ้นได้จะเป็นทุกข์ทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรามีความเห็นที่ไม่ตรงกับสมณพราหมณ์อื่นๆซึ่งมักจะมีความเห็นว่าความทุกข์เป็นสิ่งที่เราทำเองบ้างหรือความทุกข์เป็นสิ่งที่ผู้อื่นทำให้เกิดบ้างหรือบางความเห็นก็ว่าความทุกข์นั้นทั้งเราทำแล้วก็ทั้งผู้อื่นทำหรือบางความเห็นก็บอกว่าความทุกข์ไม่มีใครทำให้เกิดขึ้นมาเองลอยๆพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราก็บอกว่าความเห็นต่างๆเหล่านั้นไม่ถูกต้องทั้งหมดบางพวกที่ว่าความทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาลเช่นคิดว่าพรหมบันดาลเทพบันดาลอิศวรบันดาลท่านก็บอกว่าไม่ใช่ไม่มีใครบันดาลในเรื่องของความทุกข์ในเรื่องของกรรมการกระทำเราเป็นผู้ทำเองตัวผู้ทำที่ว่าทำเองนั้นก็เป็นผู้ทำภายใต้ความหลงนั่นเองถ้าจริงๆละเอียดเข้าไปอีกขั้นหนึ่งก็คือไม่มีใครทำเป็นเรื่องของผัสสะเป็นการกระทบกันของธรรมชาติเฉยๆเพราะฉะนั้นความเห็นที่บอกว่าความทุกข์เราทำเองก็ไม่ใช่อีกเหมือนกันเพราะนั่นคือมีตัวเราจริงๆตัวเราก็ไม่มีเป็นธาตุตามธรรมชาติเฉยๆเกิดแล้วก็ดับไปท่านจึงให้เห็นว่าความทุกข์ทั้งหลายนั้นเกิดเพราะเหตุปัจจัยนั้นคือผัสสะเช่นบางครั้งเรามีความทุกข์เพราะการได้ยินได้ฟังอาจจะคนอื่นเขาว่าเราหรือมีความสุขว่าคนอื่นเขาชมเราสรรเสริญเราอันนั้นก็เพราะมีผัสสะทางหูมีเสียงมีหูมีจิตเข้าไปรู้รับรู้ทางหู
หรือการเห็นในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามแล้วเกิดความทุกข์ขึ้นก็เพราะเรามีตามีรูปมีจิตเข้าไปรับรู้ทางตาท่านจึงให้มององค์ประกอบของผัสสะว่าองค์ประกอบของผัสสะล้วนประกอบด้วยความไม่เที่ยงเช่นการเห็นรูปครั้งหนึ่งรูปทั้งหลายที่เราเห็นก็ไม่เที่ยงมีการเกิดการดับเป็นธรรมดาสิ่งที่เห็นรูปคือลูกตานั้นก็ไม่เที่ยงเกิดมาแล้วก็มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาตัวจิตที่เข้าไปรู้ทางตาก็ไม่เที่ยงเช่นเดียวกันเดี๋ยวก็ไปรู้ทางหูจมูกลิ้นกายใจเกิดดับอยู่ตลอดเวลานักปฏิบัติจึงควรมองธรรมชาติเหล่านี้ให้เห็นตามความเป็นจริงว่าจริงๆธรรมชาติเหล่านี้ไม่ใช่ตัวใครของใครเป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติกระทบกันแล้วก็ดับไปกระทบกันแล้วก็ดับไปมีการเกิดขึ้นมีเหตุเกิดที่เรียกว่าสมุทัยมีนิโรธคือความดับผู้ใดมาตามรู้ตามเห็นอยู่อย่างนี้ท่านเรียกว่ากำลังปฏิบัติปฏิปทาที่สะดวกสบายต่อการบรรลุมรรคผลนิพพานทำความเข้าใจเกี่ยวกับผัสสะให้รู้ว่าผัสสะเป็นของไม่เที่ยงองค์ประกอบของผัสสะก็เป็นของไม่เที่ยงมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี้เป็นมรรควิธีที่ท่านบอกว่าจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ง่ายได้สะดวกได้สบายไม่ต้องไปทรมานกายแต่อย่างใดเป็นแต่เพียงทำความเข้าใจแล้วก็ละความเพลินในผัสสะในการเห็นในการได้ยินในการรับรู้ทางจิตขึ้นมาก็ตามท่านให้ตั้งไว้ซึ่งความเป็นปัจจุบันไม่ให้พะวงอยู่กับเรื่องอดีตไม่ให้ปรุงแต่งไปในเรื่องอนาคตซึ่งทำให้เราเกิดความสุขความทุกข์ขึ้นมาก็ขอให้พวกเราทั้งหลายได้พากันใช้ความเพียรประพฤติปฏิบัติตามทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแนะนำบอกสอนเอาไว้อันนี้จะเป็นเหตุให้พวกเราทั้งหลายพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้